ตีนงัวหรือว่าขาจักเนาะมา สวัสดีครับพี่น้องครับพ่อกันกับเขาละผ้าแซ่บชาแนลอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้มากินตำตีนงัวครับพี่น้องครับตำตีนหรือว่าขาจักครับที่ว่าย่ำก็ได้ว่าได้ตำใส่โคกนะเอามาส่งใส่ซ้ำเลยพี่น้องมาใส่น้ำปลาอันตำใส่โคกที่บ่เห็นนะเลยมาส่งเอาตีนงัวหรือว่าขาจักเนาะต้นหอมมากับข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้องโอ้ยทำแบบไงเลยมา
ตอนนี้มาครับ